เอาหลบเดี๋ยวนี้เอาไม่ซื้อซาลาเปาหรอครับไม่ซื้ออย่าให้กระเทยโมโหนะหลบเดี๋ยวนี้เป็นอะไรครับเป็นใจเย็นๆสิเจ๊ เป็นกระเทยรู้ไหมเนี่ยพูดกี่ครั้งแล้วหรือว่าเป็นกระเทยเป็นกระเทยแล้วมีเงินเดือนไหมไม่มี อ้าวไม่มีทำไมไม่ลาออกแล้วมึงจะเอาเงินเดือนที่ไหนเด็กอะเอาเรื่องของฉันสิหลบไปสิ ใจเย็นๆสิเจ๊ เร็วไม่ไหวแล้วนะ เดี๋ยวอะไร ลองกล่องนี่ขายยังไงอะ เฮ้ยไม่ขายเก็บไว้กินเอง อะไรของเธอเนี่ยหลบ ระหว่างโอหลบกับลือหลิกอันไหนง่ายกว่ากันไอ้เปามันก็พูดถูกว่ะงั้นเราหลบดีกว่าเนาะไป